จากกันขอสัญญาฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่โบกมืออำลาสัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใยด้วยใจผูกพันมั่นคงด้วยความดีนั้นฝังตรึงจากไปแล้วคำหนึ่งครับสวัสดีครับก็ดีใจแล้วก็ยินดีกับหัวหน้าเสกสรรสมกุลด้วยนะครับที่ได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับผมซึ่งหัวหน้าเป็นคนที่มีความตื่นตัวนะครับในเรื่องของการทำงานตลอดเวลาก็เป็นผู้ที่ทำงานนะครับผมในเชิงลุกตลอดก็ยินดีกับหัวหน้าเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าเสกสรรที่ปทุมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสัตว์นะครับก็ด้วยความเคารพและก็ที่ท่านได้นี่ความสามารถจริงๆครับก็ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะครับผมไปอยู่ที่นู่นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับค่ะก็ยินดีด้วยนะคะหัวหน้าที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งใหม่นะคะก็ขอให้หัวหน้าเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ได้มาเป็นปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสวัสดีค่ะนันวนาคือตันพ่อสำนักปุ๊กก็แสดงความยินดีด้วยนะคะที่หัวหน้าได้ตำแหน่งสูงขึ้นขอให้หัวหน้าเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะรักนะคะจุ๊บจุ๊บด้วยครับหัวหน้าที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผอต่อไปนะครับสวัสดีค่ะหัวหน้าแสดงความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะขอให้หัวหน้าไปให้สุดอย่ายุติปีหนุ่ยนะหัวหน้าค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าเสกด้วยนะคะกับหน้าที่การงานที่ดีขึ้นก็ขอให้หัวหน้าดูแลสุขภาพให้ดีนะคะแสดงความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะขอให้หัวหน้าเดินทางปลอดภัยค่ะก็แสดงความยินดีกับหัวหน้าเสกด้วยนะคะแล้วก็ขอให้พี่เสกเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปค่ะสวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าเสกสรรที่ได้ดำรงตำแหน่งใหม่ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสัตว์นะครับขอชื่นชมหัวหน้าที่ได้ดำรงตำแหน่งอยู่ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านได้ฝากความดีความชอบไว้กับพวกเราเยอะไม่ว่าตั้งแต่ท่านมาดำรงตำแหน่งเรื่องความสะอาดสะอ้านในสำนักงานนี้เป็นที่ชื่นชมของทุกคนทุกฝ่ายนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขอให้อนาคตก็ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสุบรรณบุญประสิทธิ์ปศุสัตว์อำเภอปากพนังก็ขอแสดงความยินดีกับท่านหัวหน้าเสกสรรสวนคูลนะครับที่ได้รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ขอให้ท่านหัวหน้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดไปครับกรมยุทธศาสตร์นะครับก็ขอความยินดีกับหัวหน้าครับที่ได้รับตำแหน่งเป็นผอ.อาหารสัตว์ที่ปทุมธานีนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับคิดว่าถ้าผมไปส่งได้ผมก็จะไปส่งครับแต่ว่าน่าจะติดน้ำท่วมผมไม่ได้ไปครับผมขอให้ได้เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับก่อนอื่นต้องก็ให้ความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะครับที่ได้รับตำแหน่งใหม่ขอบคุณที่ให้โอกาสและก็ประสบการณ์ในการทำงานรวมกันมา1 ปีกับ10 เดือนนะครับหัวหน้าสุดท้ายนี้ขอให้หัวหน้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานรักษาสุขภาพและหวังว่ามีโอกาสจะได้ร่วมงานกันอีกครับยินดีด้วยค่ะหัวหน้าเสกสรรนะคะสำหรับตำแหน่งใหม่นะคะก็ขอให้มีหน้าที่การงานที่สูงยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ค่ะ และขอให้หัวหน้ามีความเจริญก้าวหน้ายิ่งไปนะคะ ค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ด้วยรักจากกลุ่มสินค้าค่ะ ค่ะก็ขอให้หัวหน้าเสกนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีครับ ก็ผมนายณัฐวุฒิวิภาครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านหัวหน้าเสกสรรสวนภูลครับกับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักคนใหม่ครับผมก็ขอขอบคุณตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ที่นี่ที่ได้คอยดูแลพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกๆคนครับขอให้การปฏิบัติงานในตำแหน่งใหม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะหัวหน้า ขอบคุณโอกาสที่ได้ทำงานร่วมกัน ขอให้หัวหน้าโชคดีก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพี่เสกสรรแสนภูลนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผอ.อาหารสัตว์นะครับก็ขอให้ท่านมีความเจริญในหน้าที่การงานต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ท่านได้พัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแม้ว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาในจังหวัดนะครับเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีกับหัวหน้าที่ได้ทำได้สูงขึ้นดีใจด้วยแต่ว่าผมว่าหัวหน้าต้องไปถึงในถึงกี่ชุดถึงกี่รวมนะครับหัวหน้าคุณครับ ก็ยินดีกับหัวหน้าครับขอให้หัวหน้าเดินทางปลอดภัยครับแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่งานจริงๆเกิดไว้ครับผม สวัสดีค่ะหัวหน้าขอให้พ่อแสดงความยินดีด้วยนะคะขอให้หัวหน้าเดินทางปลอดภัยนะคะหลักคิดถึงเสมอค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้าแต่ดีใจด้วยนะคะที่หัวหน้าเป็นเย็บเป็นโตแต่เป็นพ่อต่อไปรองอธิบดีต่อไปอธิบดีก็ให้หัวหน้าโชคดีเดินทางปลอดภัยทำได้ทำเร็จสมปรารถนาทุกอย่างนะคะหัวหน้าครับถูกค่ะก็ให้หัวหน้าประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาอาหารสัตว์คนใหม่ครับขอให้เจริญหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะหัวหน้ายินดีกับหัวหน้าเลยนะคะติดหัวหน้าได้เป็นพ่อพ่อหัวหน้าเดินทางปลอดภัยนะคะอย่าลืมกลับมาเที่ยวนครนะคะหัวหน้ารักนะจุ๊บจุ๊บค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้ายินดีด้วยนะคะที่ได้รับตำแหน่งใหม่นะคะไปเป็นผอ.แล้วก็ยังขออนุญาตเรียกว่าหัวหน้าต่อไปเนาะสุดท้ายแล้วถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วนะคะ ไปอยู่ที่นู่นก็ขอให้แข็งยาวใหญ่นะคะก็แข็งแรงนะคะอายุยืนยาวมีบารมีมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เจอกันต่อไปภายหน้าค่ะ